วัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปนะหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดโคคาโคล่านะครับผมขวดโค้กขวด2ลิตรนะครับเป็นขวดใหญ่จะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับตัวเนื้อพลาสติกค่อนข้างดีแล้วจะนำตัวนี้กลับมาใช้ดีกว่าทิ้งไปเป็นมลพิษเป็นขยะพลาสติกครับช่วยกันคนละไม้คนละมือลดปริมาณขยะแก่โลกเราครับนำกลับมา DIY ใช้กันครับโอเคครับติดตามชมนะครับผม